สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะบุ๋มยังคงอยู่ที่ภูเก็ตค่ะใครที่อยากจะไปภูเก็ตนะคะและยังหาคาเฟ่อยู่ต้องดูคลิปนี้ค่ะพาไปดูกัน3คาเฟ่นะคะ3สไตล์ค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Journey Story ค่ะ You not know you ain't about that life. Drop with me now. นะคะ Hello ภูเก็ตค่ะลุงถ่ายรูปเยอะมาก Hello สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบุ๋มนะคะกับช่อง Journey Story ค่ะช่อง YouTube Journey Story นะคะวันนี้คลิปนี้นะคะบุ๋มพาทุกคนมาคาเฟ่โฮปปิ้งค่ะบุ๋มยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะคะและคาเฟ่ด้านหลังของบุ๋มก็คือมาโลโคโค่ค่ะเป็นคาเฟ่ที่น่าสนใจดูมีเสน่ห์ด้วยค่ะเพราะที่นี่มีการตกแต่งสไตล์แบบมอร็อกนะคะมอร็อกโกแบบร่วมสมัยค่ะเดี๋ยวบุ๋มพาไปดูบรรยากาศโดยรอบพร้อมๆกันค่ะหลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าร้านนะคะเราก็ต้องเจอมุมนี้ค่ะปาโลโคโค่นะคะมาแล้วก็ต้องถ่ายรูปค่ะแล้วมุมทางเข้านะคะคือถ้ามาแล้วไม่ถ่ายรูปถือว่าพลาดเลยค่ะมุมนี้เลยอลังการมากๆเลยแสงสวยค่ะพระเจ้าจอร์จว่าแล้วก็ต้องแชทรูปกันหน่อยนะคะต้องมุมนี้ค่ะสุดปังจะมุมไหนก็เด่นค่ะมุมนี้นะคะแสงสวยมากๆค่ะเวลาถ่ายรูปมารับรองเลยค่ะได้รูปอัพโซเชียลสวยๆแน่นอนค่ะมาโลโคโค่นะคะเป็นคาเฟ่สไตล์โมร็อกโกนะคะแบบร่วมสมัยซึ่งจริงๆแล้วที่นี่นะคะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าสไตล์โมร็อกโกเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้โทนสีสดใสสีแดงสีส้มสีที่มันตัดกันใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่ใช้โทนสีดำสีเทาดำนะคะก็เลยให้ความรู้สึกเท่ๆแล้วก็ดูมีเสน่ห์อย่างที่บุ๋มบอกไปนะคะที่มาโลโคโค่ไม่ใช่มีแค่เป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะแต่ยังมีอาหารด้วยค่ะเราไปดูเมนูสั่งกันค่ะว่าจะทานอะไรกันค่ะแล้วก็ราคาเบาๆค่ะจับต้องได้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นอาหารพวกจานเดียวนะคะแล้วก็ยังมีอาหารทานเล่นด้วยค่ะมาถึงเมนูกันบ้างค่ะที่นี่ต้องยกให้เลยค่ะซิกเนเจอร์คือช็อกโกแลตคาราเมลรสชาติเขาดีจริงๆค่ะต้องยกนิ้วให้เลยและที่ไม่ควรพลาดอีกทีนึงก็คือสตรอเบอรี่โรสค่ะต้องบอกเลยค่ะนุ่มหวานอร่อยกำลังดีเลยค่ะคาเฟ่มาโลโคโค่นะคะเป็นคาเฟ่ที่มีมุมถ่ายรูปปังมากๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมีพื้นที่จอดรถกว้างมากด้วยแต่ข้อเสียก็คือเรื่องของสถานที่จะเป็นแบบโอเพนแอร์เพราะฉะนั้นก็อาจจะร้อนนิดนึงนะคะมาโลโคโค่ค่ะเป็นคาเฟ่ลับเดินทางออกจะยากนิดนึงนะคะแต่ก็หาไม่ยากค่ะให้สังเกตที่โลตัสพลังนะคะแล้วก็โรงพยาบาลพลังค่ะก็จะมาถูกทางหรือว่าปัก Google Map ก็ได้นะคะฮัลโหลค่ะแล้ววันนี้นะคะลุคที่บุ๋มแต่งวันนี้นะคะเน้นโทนสีดำใช่ไหมคะแล้วบุ๋มก็เลยแต่งในโทนสีดำเช่นกันค่ะแต่จะไม่ดำเรียบนะคะก็ทำให้เสื้อผ้าเรามีกิมมิคหรือมีเท็กเจอร์เข้ามามันจะได้ดูไม่เรียบจนเกินไปนะคะก็วันนี้ใส่เป็นชุดเดรสยาวค่ะและต่อกันด้วยที่คาเฟ่ที่2คือ Chamber by Good Cafe Chamber by Good Cafe นะคะเป็นคาเฟ่ที่บอกได้เลยค่ะว่ามีความอบอุ่นน่ารักมากๆค่ะเพราะสไตล์การตกแต่งนะคะจะเป็นโทนสีเขียวขาวค่ะที่ให้ความรู้สึกแบบดูแลสบายตามากๆบรรยากาศก็คือเขาจะเป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะแล้วเขาเอามารีโนเวทใหม่ก็จะมีทั้ง
โซนอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเค้กกันดีกว่าค่ะว่าเราจะกินอะไรกันบ้างนะคะเค้กที่นี่นะคะหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะและบุ๋มก็เล็งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะเป็นบัตเตอร์ฟลายพีชโรลค่ะสีสันน่ากินมากๆเลยเค้กที่นี่นะคะเขาจะเอาเค้กแต่ละวันจะไม่เหมือนกันค่ะเนื่องจากทางกู๊ดสาขาใหญ่จะเป็นคนนำมาส่งให้นะคะแต่ว่าซิกเนเจอร์ที่นี่นะคะที่ไม่ควรพลาดก็คือบานาน่าเค้กใช่ไหมคะน้องๆบานาน่าเค้กนะคะก็จะมีทั้ง3แบบค่ะก็คือโกลเด้นบานาน่านะคะคาราเมลแล้วก็คาราเมลบานาน่าเค้กนะคะแล้วก็ตัวซิกเนเจอร์ค่ะบานาน่าเค้กนะคะโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ที่แชมเบอร์นะคะเขาก็จะไม่ได้แค่เป็นร้านคาเฟ่เท่านั้นนะคะแต่จะขายอาหารด้วยค่ะและอาหารที่นี่ก็มีเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าเครื่องดื่มเนี่ยค่ะที่เป็นซิกเนเจอร์นะคะก็จะมีอยู่8รายการนี้นะคะที่บุ๋มสั่งมาแล้วนั่นก็คือตัว Yellowstone ค่ะ Virgin Mojito อย่างเงี้ยหรือว่า Violet Sparks Extract Punch ช่วงนี้นะคะเป็นตัวซิกเนเจอร์ของที่นี่หมดเลยนะคะลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะสดชื่นเย็นจริงๆค่ะอร่อยหวานๆรสมันจะไม่ใช่แบบหวานๆแบบเปรี้ยวๆนะคะรสชาติแบบซ่าๆนิดนึงรสชาติแบบว่าดีมากเลยค่ะเหมาะที่จะเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เลย Okay. Yeah. และนี่ค่ะที่บุ๋มบอกเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เหมือนกันอร่อยมากขอบอกร้านนี้บุ๋มแนะนำเลยค่ะคอนเฟิร์มค่ะอร่อยจริงๆนี่ก็อร่อยค่ะนุ่มมากเลยอ่ะแล้วก็เนื้อมะพร้าวนุ่มมากๆเลยค่ะนุ่มๆหวานอร่อยกลมกล่อมค่ะค่ะและมุมนี้นะคะก็คือห้อง private ค่ะเราสามารถมาจัดประชุมที่ห้องนี้ได้นะคะก็จุคนได้เต็มที่ประมาณ8ท่านค่ะค่าใช้จ่ายประมาณ3ชั่วโมงค่ะ 1,200 บาทนะคะซึ่ง 1,200 บาทเนี่ยเราสามารถสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่ได้ค่ะแล้วก็นั่งยาวๆกันไปค่ะบรรยากาศก็โอเคนะคะน่ารักดีค่ะนี่ค่ะอย่างนี้ก็ถ่ายรูปแล้วทำให้ดูมีมิติเหมือนกันใช่ไหมคะถ่ายรูปแล้วก็สวยด้วยค่ะไปดูด้านนอกกันค่ะมุมนี้นะคะก็เป็นโซน outdoor จุดหนึ่งค่ะใกล้ๆกับโซน indoor นะคะตรงนี้ก็จะเปิดเป็นแบบ open air ค่ะแล้วมุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยเช่นกันค่ะที่นี่นะคะมีการออกแบบที่โดดเด่นมากก็คือตรงเพดานด้านบนนะคะมีการเปิดช่องรับแสงค่ะก็ทำให้มีแสงธรรมชาติเข้ามานะคะก็จะเพิ่มเสน่ห์ให้กับบรรยากาศภายในร้านให้มันดูละมุนด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะที่มีจุดเด่นก็คือห้องหน้าต่างนะคะจะทำเป็นรูปตัวโค้งแล้วก็รูปวงกลมนะคะร้านแชมเบอร์เนี่ยค่ะหาไม่ยากเลยนะคะเพราะจะอยู่หน้าถนนใหญ่เลยแล้วก็ที่นี่นะคะสามารถจอดรถได้ประมาณ15คันได้นะคะสบายเลยค่ะที่นี่นะที่แชมเบอร์นะคะเปิดตั้งแต่9โมงนะคะแล้วก็ปิดตอน18 นาฬิกาค่ะแล้วก็เปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะและนี่คือบรรยากาศ outdoor ของที่ร้านนะคะ ก็มีมุมให้ถ่ายรูปชิลๆแล้วก็นั่งทานอาหารด้านนอกค่ะ ไปต่อกันที่คาเฟ่ที่ 3 ค่ะ Calm Silhouette Hotel and Cafe ภูเก็ตค่ะ อยู่ใกล้5 แยกท่าฉลองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้บุ๋มพาทุกคนมาชิคแถวย่านลาวัยค่ะวันนี้พามาที่คามซูริเอตโฮเทลแอนด์คาเฟ่ค่ะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในซอยมัสยิดบางคนทีค่ะบอกได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วรู้สึกชิคมากๆเลยบรรยากาศของร้านนะคะจะตกแต่งด้วยโทนสีน้ำเงินและสีฟ้านะคะสีน้ำเงินออกฟ้าครามนะคะแล้วก็สีขาวค่ะมันก็ให้ความรู้สึกสบายตาบรรยากาศภายในร้านก็เลยจะรู้สึกโล่งนะคะเพราะว่ามันมีช่องลมเข้ามาตลอดเลยนะคะของตกแต่งทุกอย่างจะใช้โทนสีน้ำเงินและสีฟ้าดูดีมากๆและเมนูอาหารที่นี่นะคะก็มีหลากหลายค่ะไม่ใช่มีเฉพาะเครื่องดื่มนะคะมีอาหารด้วยค่ะเพราะที่นี่นอกจากเป็นคาเฟ่แล้วนะคะก็ยังเป็นโรงแรมเป็นบูติกโฮเทลขนาดเล็กๆค่ะราคาห้องพักนะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่ 1,350 บาทค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบนอกกันบ้างนะคะตามมาค่ะและนี่ก็คือด้านนอกนะคะ outdoor ด้านบนนะคะก็จะเป็นห้องพักนะคะด้านในก็จะเป็นส่วนของห้องพักเหมือนกันค่ะมี2 ชั้นนะคะว้าวมุมนี้นะคะก็เป็นมุมที่ถ่ายรูปแบบคิ้วๆค่ะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนบรรยากาศ outdoor ของร้านคามซิริเอตโฮเทลแอนด์คาเฟ่ค่ะมุมที่บุ๋มนั่งเป็นโซนบาร์นะคะร้านที่นี่นะคะนอกจากเป็นคาเฟ่แล้วยังมีอาหารด้วยใช่ไหมคะขนมที่นี่นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกประมาณมาการองวาฟเฟิลแล้วก็ครัวซองค่ะการเดินทางมาที่คาเฟ่นี้นะคะก็ให้สังเกตว่าเราจะผ่าน5 แยกฉลองนะคะแล้วเข้ามาในซอยมัสยิดบางคนทีนะคะก็ประมาณ800 เมตรได้นะคะสังเกตร้านก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะรถที่นี่นะคะสามารถจอดที่หน้าร้านได้ประมาณ5 คันแล้วก็ก่อนถึงบริเวณหน้าคาเฟ่นะคะก็จะมีที่จอดรถให้อีกนะคะก็จอดได้ประมาณ10 คันค่ะเก็บภาพบรรยากาศอินดอร์กันพอสมควรแล้วไปถ่ายรูปเอาท์ดอร์ชิคๆกันบ้างค่ะและคาเฟ่ที่นี่ยังยินดีต้อนรับน้องหมาและน้องแมวรวมทั้งที่พักก็สามารถให้น้องหมาน้องแมวพักได้ด้วยนะแต่ไม่เกินน้ำหนัก20 กิโลกรัมค่ะ Wow. ที่ร้านจะเป็นร้านเล็กๆนะคะแต่มุมถ่ายรูปปังค่ะถ่ายรูปได้ทุกมุมรับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนค่ะค่ะก่อนลาจากกันนะคะอย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง Journey Story กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับช่อง Journey Story ด้วยนะคะคาเฟ่โฮปปิ้งที่ภูเก็ตจะมีคลิปที่ไหนบ้างอย่าพลาดติดตามชมกับคลิป3 วัน 2 คืนกับ Journey Story นะคะเที่ยวภูเก็ตค่ะวันนี้บุ๋มไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ